สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้จำหน่าย World Gas เธอคือโลกทั้งใบที่เต็มไปด้วยคำว่ารักเธอคือโลกทั้งใบที่ทำให้ฉันได้เพียงพักหัวใจบนฟ้าและเธอทำให้ฉันรู้จักจะบอกว่าหลังแต่งงานแล้วเขาหวานกันมากเลยนะจริงคือหวานเมื่อแบบท็อปไม่ไหวแล้วท็อป คือปกติก็คือสวีทกันอย่างนี้ปะคะ อุ้ยในซีรีส์ยิ่งกว่านี้ค่ะ เฮ้ยโอ้โหนี่ไง แต่ ไม่ นี่ ธรรม ชี ดา วิตจริงนะคะ เคยได้ยินไหมคะชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร เฮ้ย ค่ะ เอาแล้วเอาแล้ว เปรี้ยวปากมีอุ้มแบมแล้วจากซีรีส์ Fulfill รักเติมเต็มค่ะ งั้นสองสาวทักทายคุณผู้ชมพร้อมกับพวกเราเลยดีกว่าครับ สวัสดีค่ะ เปรี้ยวปากมาแล้ว คือเห็นรายการเปรี้ยวปากมานานวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมแบบเราก็ได้มาเจอพี่ๆทั้งสองคนสักทีค่ะ ใช่ค่ะ นับวันรอคอยมาจนถึงวันนี้เลย น่ารักอ่ะ ไหนๆวันนี้สองสาวอุ้มแบมมานะครับ ค่ะ วันนี้เปรี้ยวปากเราจะจัดฮันนีมูนให้เลย โอ้ย จะไปฟูลฟิลของอร่อยกันให้เต็มที่เลยครับวันนี้ ค่ะ นะเริ่มที่ร้านแรกเลยดีกว่าครับนี่ครับร้านแซมโรสเตอร์ครับร้านนี้เขาจะเป็นทั้งคาเฟ่แล้วเป็นเหมือนโรงคั่วกาแฟด้วยครับเขาจะมีเมล็ดกาแฟที่แบบเหมือนจะแบบเปลี่ยนไปเรื่อยสลับไปตามแบบช่วงเวลา ปกติแล้วสองสาวเป็นแนวแบบคาเฟ่ฮอปเปอร์ไหม ก็มีไปบ้างค่ะ อ่ะ แต่ส่วนใหญ่อุ้มจะแบบไม่ได้แบบหาร้านใหม่ๆเก่งขนาดนั้น ส่วนใหญ่จะไปร้านเดิมร้านที่เคยไปอะไรอย่างเงี้ย ก็มีไปบ้างเหมือนกันค่ะแบบชอบแบบว่าโอเคนัดเพื่อนไปนานๆทีเวลาว่างตรงกันอย่างเงี้ยค่ะ เคยไปด้วยกันไหมอ่ะ อุ้ยมือ เคย คุณ ไป ขึ้น ด้วย มาเอ กัน ง ไหมเคยไปด้วยกันไหม มือ โอ้บ่อยค่ะบ่อยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้พามาที่ร้านนี้นะคะเพราะมีความรู้สึกว่าเหมาะกับอุ้มแบมอ่ะคือร้านเขาจะเป็นแบบมินิมอลแบบอบอุ่นอ่ะ ค่ะ มันดูเหมือนแบบเหมือนในซีรีส์เนาะที่มันดูมีความอบอุ่นอ่ะ ไปค่ะ ไป ไป หาอะไรดู ไปถ่ายรูปชากาแฟข้างในกันแซมโรสเตอร์ฮะ let's go เธอคือลมหายใจจากนี้ไม่มีเธอไม่ได้ นี่ขนมมาแล้วครับโอ้โหพอไม่อยู่ก็ถ่ายกันเพลินเลยเนาะ ไปแบบสาวๆอะค่ะสาวๆมาเที่ยวคาเฟ่กัน สาวคือที่นี่ครับ ค่ะ นอกจากขึ้นชื่อเรื่องกาแฟแล้วเนี่ยขนมเขาอร่อยมาก ใช่ ทั้งโดนัทแล้วก็มีพวกขนมอบด้วย สาวๆชอบทานขนมใช่ไหมคะ ใช่ชอบมาก ให้เลือกเลยค่ะว่าอันไหนให้เลือกว่าจะเอาอันไหนถึงโดนัท ขออนุญาตพริกอันนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นอันที่บางเคยเห็นรีวิวแล้วแบบน่ากินมากเป็นข้าวเหนียวมะม่วง แล้วแบบเขามีกิมมิคด้วยแบบว่าสามารถบีบซอส นี่ อุ๊ยดูดีมากโอ้โห อุ้มรา เดี๋ยว คา ให้อุ้มเลือกน้องอุ้มเลือกอันไหนฮะ โอ้ขออนุญาตเลือกเป็นตัวนี้ค่ะ โอ้โห ตัวนี้เลยคุกกี้บัตเตอร์โยเกิร์ต อืม ใช่ค่ะ คือข้างหน้าเขาจะเป็นแบบว่าคุกกี้เกรสค่ะคุกกี้บัตเตอร์เกรสแล้วข้างในจะเป็นไส้โยเกิร์ตมันจะเป็นแบบเปรี้ยวๆหวาน อ่า โยเกิร์ตก็ดีด้วย ของคุณล่ะคะ โอ้นี่แล้วกันนะครับนัทบัตเตอร์นูเทลล่าครับมีทั้งถั่วทั้งนูเทลล่าสำหรับคนชอบช็อกโกแลตเข้ม ค่ะของจอยเป็นแบบสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ ครั จะ บ บอกว่านอกจากขนมอะค่ะ ครับ ก็คือมีเดนิชใช่ไหมคะ อืม ก็จะเป็นผักขมกับทัฟเฟิล ๆใช่ครับขอบคุณ ค่ะ ครับพวกแต่ว่าอย่างที่บอกที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องกาแฟ ค่ะ อยู่แล้วครับและข้างหลังนี่โอ้โหคุณดูสินี่เขากำลังเบรนด์กาแฟกันอยู่เลย ตอนเข้ามาคือได้กลิ่นกาแฟแบบหอมมากเลยค่ะ แล้วก็นี่คือข้างๆก็คือแบบว่ามี ๆ ถุ บรง รยากา ากแฟ ศ เต็มเลย บรรยากาศเขาแบบเหมือนแบบเซตมาให้เป็นโรงครัวจำลองย่อยๆแล้วมันแบบด้วยกลิ่นด้วยอะไร ครับ คือแบบรู้สึกดีใช่ คนชอบกาแฟแฮปปี้แน่นอน ปกติแบบไม่ดื่มกาแฟเลยแต่ว่าวันนี้ ครับ อยากลองค่ะเพราะเขาบอกว่าแบบอันนี้คือหอมมากดีมากค่ะ ก็หอมมากจริง ๆ มันแบบว่านัตตี้นิดนึงเลยค่ะของมันเป็น House Blend ค่ะ House Blend เป็นฟิลลาเต้อย่างงี้ไหมคะ ใช่ค่ะ ของจอยเป็นสโนวี่ค่ะเขาจะเอาแบบว่านมไปทำเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบสโนว์อะค่ะ แล้วก็แบบท็อปด้วยเอสเปรสโซ่ ของอุ้มวันนี้อุ้มสั่งเป็นมัทฉะค่ะ เป็น ครับ โคโคนัทมัทฉะซึ่งไอของร้านเขาอ่ะคือเขาใช้มัทฉะเกรดวิธี แล้วก็เป็นแบบเกชะมิโดริที่มาจากเมืองคาโกชิมะปกติอุ้มทานมัทฉะอยู่แล้วแต่ร้านเนี้ยคือเขาผสมโอ๊ตมิลค์แล้วก็มีน้ำมะพร้าวเข้าไปแล้วมันจะมีความนัวๆมันๆหวานๆหอมๆก็หมายเห็นไวรัลของร้านนี้แบบที่เป็นโดนัทมาแบบหลายครั้งแล้ว วันนี้คือได้มาลองแล้ว เราทานกันได้เลยไหมคะ ได้ค่ะ มาพร้อมกันเลยชนกันทุกอย่าง อืม เฮ้ย อร่อยมากทำรสเดียวกันอะ โยเกิร์ตคุกกี้มันจะมีความหอม
เหมือนแบบ มีความหอมของเฮเซลนัทแล้วก็มีแบบบัตเตอร์เหมือนซินนามอนนิดๆแล้วข้างในเป็นโยเกิร์ตเปรี้ยวๆแล้วเนื้อนุ่มมากพี่น้อย โอ้โหสตรอเบอรี่เป็นไง ส คะ ตรอเบอรี่คือรสชาติแบบละมุนเป็นแบบถูกต้องมากๆมันมีความเปรี้ยวแล้วก็หวาน แล้วก็ความนุ่มๆของครีมคือมันแบบ แล้วหอมมากเลยเนาะ เข้ากับเนื้อโดนัทมาก คือเนื้อโดนัทเขา ดี นุ่ม มาก แบบนุ่มมากค่ะเนาะไม่เคยกินเนื้อโดนัทที่นุ่มแบบเนี้ยมันนุ่มอ่ะ นูเทลล่าเข้มข้นมากคนที่แบบเหมือนชอบช็อกโกแลตเหมือนสายแบบช็อกโกเลฟเวอร์นะเลิฟแน่นอน อันนี้ก็แบบ ไม่ต่อเนื้อเลย แจมโอเคป่ะครับ นี่ก็แบบ ดูแฮปปี้มาก มันอดข้าวมาเพื่อวันนี้เลยนะ ดีมากเลย ดีแล้วที่อด อ มา ร่อยอะ อร่อยไหม อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยมาก มีความแบบขมๆเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆอ่ะ อร่อยมาก คือจะบอกว่านอกจากสองสาวนะคะจะถูกใจกับขนมหวานแล้วว่าสิ่งที่เราเห็นบ่อยๆคือสองคนอ่ะชอบไปแบบไปไหว้พระไปมูด้วยกันบ่อยๆใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เวลาเราแบบว่ามีเวลาว่างเนี่ยค่ะเราก็ชวนกันไปไหว้พระค่ะเป็นกิจกรรมที่เราชอบทำเหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะ ประทับใจที่ไหนที่สุดที่แบบสองคนไปแล้วรู้สึกว่าแบบไหว้เลยแบบปังมากดีมาก จริงๆ ถ้าไปบ่อยๆ ก็เป็นเชียงใหม่เลยเนาะ ที่เชีย ที่ ง แบบ ใหม่ ว่าไปกลับไปหลายๆ ครั้งเลย ใช่ อะ ค่ะ ค่ะ ที่เราไปก็จะมีพระธาตุดอยคำหลวงพ่อทันใจอะไรอย่างเลยค่ะ แล้วก็จะมีขึ้นไปตรงม่อนกูเวนด้วยค่ะ อ๋อ กูเวนก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบเราไปแล้วเรารู้สึกดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลับไปอีกบ่อย ค่ะแล้วอย่างโฟฟิลเนี่ยได้มีการแบบไหว้ขอ เอออ อะไรอย่างงี้ไหม เน คะ อะ มีไหมมีไหม ดีไหม ๆ ก็มีแหละถึงว่าก็ไหว้ขอว่าแบบว่าขอให้ทุกอย่างราบรื่นทำงานแบบว่าไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรราบรื่น ใช่ เนี่ยค่ะ ให้แบบเราเจอแต่สิ่งดีๆ อะไรแบบนั้น ค่ะเห็นบอกว่าแบบสมปรารถนาจนแบบต้องกลับไปแบบไหว้บ่อยๆใช่ปะ จริงๆ เหมือนเป็นการเติมพลังบวกให้แบบจิตใจเราด้วย ค่ะ คือหมายถึงว่าคือมันก็เป็นในช่วงที่แบบถ่ายแล้วมันก็มีความแบบว่าหลายสิ่งเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเราก็ใช้นี่แหละการไหว้พระไปเที่ยวคือพอนอกจากที่เราแบบไปแล้วเราได้ไหว้พระแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนได้ไปเที่ยวไปในตัวได้พักผ่อนเหมือนเป็นการรีชาร์จของพวกเราด้ว ฟู ย ลฟิล ใช่ ค่ะ แสดงว่าสองคนนี้มีโอกาสได้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆแล้วทุกครั้งที่ไปแบบเหมือนแบบทำให้เราแบบเหมือนสนิทกันมากขึ้น แล้วก็แบบเหมือนแบบรู้ใจอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นไหมครับ คือเราอะไปด้วยกันตั้งแต่ก่อนที่เราจะได้โปรเจกต์นี้แล้ว ม แล้วก็คือเนื่องจากว่าตัวซีรีส์อะเขาเป็นคนที่แต่งงานกันแล้ว เราก็ต้องเรียนรู้ทั้งตัวละครเรียนรู้เขาด้วยเหมือนแบบเราต้องหาจังหวะของกันและกันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ มันก็เลยทำให้ไอการไปเที่ยวในแต่ละครั้งอะเหมือนเราได้ผลประโยชน์ผลพลอยได้คือเราได้รู้จักกันมากขึ้น รู้จังหวะกันและกันทำให้เหมือนแบบสร้างแบบคอมฟอร์ตให้กันและกันด้วย คือเหมือนเขาสนิทกันก่อนที่จะเล่นซีรีส์อ่ะใช่ปะ ใช่ค่ะ ก็สนิท มัน กัน เป็นความ ก่ บั อน งเอิญนะหรือว่าแบบเขาเห็นโมเมนต์ที่เราไปด้วยกันแล้วก็เลยเหมือนกลายมาเป็นสิ่งนี้หรือยังไง เป็น อะ ความบังเอิญที่อุ้มสร้างเอง เป็นโชคชะตาที่เขาขีดไว้ ยังไงอะเล่าดีความบังเอิญที่อุ้มสร้างคืออะไรอะ คือตอนแรกอ่ะเขาทางช่องอ่ะเหมือนแบบติดต่ออุ้มมาก่อนว่าอยากอุ้มสนใจโปรเจกต์นี้ไหมอยากให้อุ้มลองมาแคสเราอุ้มก็ไปแคสก่อนแล้วก็ได้อุ้มมาเป็นคนแรกก่อน แล้วก็หาคนแบบแมทชิ่งคนที่เป็นเคมีที่แบบตรงกับเราแคสไปเป็นวัน2 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนเขาก็ถามว่ามีคนที่อยากให้ลองมาแคสไหมอุ้มก็เลยบอกว่าอยากให้แบมลองมาแคส เราเลือกมาแบบเหมือนแบบคนที่แบบน่าจะเคมีเข้ากับเรา ใช่เรารู้สึกว่าคือด้วยความที่อุ้มอะเป็น introvert ด้วย แล้วมันก็ถ้าจะหาคนที่แบบเคมีเข้ากับเราจริงๆ มันก็อาจจะต้องเป็นคนที่ใกล้ตัวหน่อย ก็เลยเลือกเขามา แต่ณตอนแรกก็คือแคสมาแล้วเขาก็ยังไม่ใช่เคมีที่เขาตามหาแบบทีมงานอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกแบบมาแคสเป็นบทไออุ่นบทที่อุ้มเล่น ครับ ตอนนั้นก็หาไปอีกหาต่ออีก แล้วเขาก็ถามอุ้มอีกว่ามีใครอยากให้ลองแคสอีกไหมอุ้มก็เลยบอกว่าอยากให้แบมมาแคสอีกครั้งที่สองอีกสลับบท เขาก็แบบเหมือนแบบมั่นคงยึดมั่นในคนคน ต้อง นี้ สิไม่เปลี่ยนนะแต่พอเปลี่ยนปั๊บก็คือคลิกเลยได้เลย คือทีมก็ชอบคืออุ้มไม่ได้เป็นแบบว่าไปล็อบบี้ทุกคนนะคะว่าแบบจะต้องเป็นแบบ เข้าใจแต่ว่ามันก็คือได้จริง ก็ได้เป็นเคมีที่เขารู้สึกว่ามันน่ารักแล้วเขาก็ชอบอะค่ะ โอ้ยแค่ฟังแค่นี้ก็แบบรู้สึกฟูลฟิลแล้วแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเบรกหน้าเราไปคุยกันแบบจริงจังเยอะขึ้นนะตอนนี้ฝากร้านก่อนดีกว่าครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ชอบกาแฟหรือว่าชอบโดนัทมาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแซมโรสเตอร์นะครับอยู่ที่เอกมัย 15 เข้ามาเกือบสุดซอยนะครับร้านเปิดตั้งแต่8 โมงจนถึง 6 โมงเย็นครับและมาทานดี ๆดีจริง โอ้ตายแล้วโอ้โหเนี่ยมัน ขอโทษนะคะคือถ้าเกิดว่าจะสมัครเข้าด้อมนี่คือต้องทำยังไงคะ โอ้ย โอ้ยง่ายมากค่ะพี่จอยก็คือถือบัตรประชาชนพร้อมสำเนาใช่ไหมคะแล้วก็ไปที่ช่อง3ค่ะแล้วเขาจะมีที่แบบกรอกใบสมัครเข้าด้อม มันยากเหมือนกัน ต้องเอา OTP ยืนยัน คือจริงๆ ใครก็สามารถเข้าด้อมได้เลยเพราะเขาน่ารักแบบนี้ใช่ไหมคะด้อมบอสซัมเนาะ คือจะบอกว่านี่เห็นมุ้งมิ้งกันนะครับทั้งวันนะ
ทั้งวันก็มุ้งมิ้งคุยกันนู่นนี่นั่นโน่นโอ้โหประคบประหงมดูแลกันสุดฤทธิ์ เขาก็งงอ่ะ ใช่เพราะฉะนั้นไหนๆเขามารายการเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลน้องก็ดีเหมือนกันนะครับวันนี้นะครับเปรี้ยวปากของเราก็เลยพามาที่ร้านนี้ครับมาเขาเรียกว่าฟูลฟิลของอร่อยกันย่านสุขุมวิทครับร้านเบเน่บางคอกจะเป็นร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนแต่เขาจะใช้วัตถุดิบแบบของท้องถิ่นไทยเลย ค่ะ ตั้งแต่แบบมะเขือเทศจากเชียงใหม่ไปจนถึงปลาจากอ่าวไทยทุกอย่างเป็นของไทยหมดเลย แต่ว่ามาปรุงในสไตล์แบบอิตาเลียน ผู้หญิงสวยเราต้องเริ่มจากสลัดก่อน อ่ะ ที่เหลือ ครับ ไม่ต้องเหลือ ผู้หญิงสวยได้ผู้หญิงสวยขอบคุณครับขอบคุณค ครับ นที่สวยที่สุดเทศน่ากินมาก เนาะ จริงหวานมากด้วยพี่กินแล้ว กินไปแล้วเหรอตอนไหน หวานมากใช่ปะ อร่อยอ่ะ ก็ชอบสลัดมากเลยให้ความรู้สึกสดชื่นนะคือมะเขือเทศหวานแล้วกับชีสมันแล้วแบบทุกอย่างกำลังดีอ่ะอันนี้เป็นแบบว่าพาสต้าหมูป่าเลยนะคะแล้วก็จะเป็นซอสแบบเผ็ดๆมีไส้กรอกอิตาเลียนด้วย เป็นหมึกกระตอยครับหมึกกระตอยย่างเขาจะย่างกับน้ำมันมะกอกเลยครับ ว้าว นี่เนี่ยฮะ นี่เขาใส่น้ำมันอันนี้น้ำมันมะกอกด้วยป่ะคะ มันมะกอก แล้วก็รู้สึกเฟรชมีความแบบเปรี้ยวนิดๆ เขาย่างพริกได้หอมมากแล้วตัวหมึกกระตอยไม่เหนียวเลยเนาะคือรู้เลยว่าสดอ่ะ กุ้งลายเสือย่างครับ เฮ้ยมันมี3 ตัวพอดีเลยเนาะ แล้วสด จริงปลาหมึกสดมากอร่อยอ่ะ กุ้งทอดกระเทียมในเวอร์ชันที่หอมเนย ดีมาก ใช่ปะ คือแบบเหมือนแบบกระเทียมกับเนยแล้วมันลงตัวมากเลยเนาะ หอมมาก เนาะ ดีมาก ทุกอย่างสดจริงๆ ดีมาก อร่อย ค่ะขออนุญาตเสิร์ฟความอร่อยเพิ่มเติมนะคะ ค่ะสวัสดีเชฟ เชฟ จ๋า สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วยค่ะช่วย เมนูจานใหญ่ค่ะตัวนั้นจะเป็นปลากุสลาดนะคะ ปลา ของ กุสลาด ฝั่งจังหวัดตราดทีนี้ในเมนูเราชื่อว่า Whole Fish Taco Grill นะคะเราเสิร์ฟกับ Signature Sauce นะคะด้านข้างของเต๋อใช่ แล้วก็อีกจานหนึ่งนะคะจะเป็นFish of the Day Puttanesca วันนี้ Fish of the Day ของเราจะเป็นปลาจาระเม็ดขาว พุตเตเนสกามันเป็นซอสพาสต้าแต่เรามาทำเป็นซอสที่ทานกับตัวโปรตีนนะคะ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดลงไปด้วยให้ทานได้แบบเรื่อยๆไม่เลี่ยน อยากถามเชฟว่าทำไมถึงเอาแบบวัตถุดิบไทยอ่ะมาแบบทำเป็นปรุงเป็นสไตล์อิตาเลียน มีความชอบและหลงไหล แล้วก็รู้สึกภูมิใจในซีฟู้ดไทย แล้วบวกกับความชอบส่วนตัวที่หลงไหลในเทคนิคการทำอิตาเลียน ครับ ก็เลยเอามาเมิดกัน ซึ่งแบบลงตัวมากเนาะเขาทานหลายเมนูอร่อย อร่อยทุกจานเลย ขอบคุณมากค่ะ เชฟฝากร้านคุณผู้ชมหน่อยค่ะ ร้านเรานะคะเบเน่นะคะอยู่ที่โครงการยา 49 ชั้น 2 นะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่มนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะเชฟ ขอบคุณนะ เชฟ คะ จ๋า ทานได้อร่อยนะคะ enjoy ค่ะ ขอบคุณค่ะ มันน่าทานทุกเมนูเลยเนาะคือซีฟู้ดอ่ะดีอ่ะ คือเนื้อปูสดมากหวาน แล้วก็มี texture แบบมีความเผ็ดนิดนึงเลยอะค่ะเป็นตัดเลี่ยนได้ดีมาก คือหอยท้ายเผาเขาก็อร่อยนะคะเขามีความเหนียวหนึบแล้วก็มันจะเป็นรสชาติเหมือนแบบอาหารไทยที่บวกอิตาเลียนอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะมันมีความเผ็ดนิดๆจะอิตาเลียนหรือไทยมันเป็นฟิลลูกครึ่งอ่ะ อร่อยมาก เนื้อดี ปลาม าก กุสลา ทานของนี่ดีปลากุสลาดคือปลากุสลาดเนื้อจะแบบเหมือนแน่นๆเลยครับคือพอทานกับผมตัวซอสมันจะมีความหอมเนยด้วยนะมีรสชาติเผ็ดๆแล้วก็มีหอมกระเทียมดีมาก ไม่คาวเลยอะค่ะ แล้วก็ ครับ อันนี้น่าจะแบบมีความหอมโอลิฟกับพริกไทยนิดนึงค่ะ แล้วก็เนื้อปลาแบบเด้งๆ ไม่แน่ใจว่าเชฟแบบว่ามีการแบบ dry age อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ dry age วิเก่งมากเลยอ่ะวิแปลว่าเป็นคนทำอาหารใช่ป่ะ ทำไหมครับ ทำค่ะหมายถึงว่าเพิ่งฝึกทำแล้วก็เพิ่งศึกษาแบบว่าการทำอาหารเพราะว่าเป็นคนชอบกินมากค่ะ โอเค อืม ไหนวะ อืม อร่อยมาก น่าบีบเลมอนนิดนึง perfect เลยไอเลิฟหอยท้ายเผา ทายแล้วตอนนี้ลองทายสิครับ อุ้มว่าแบมชอบหอยท้ายเผา อืม แบบล่ะ ผมว่าพี่อุ้มชอบปลาหมึก หมึก อ หมึกซึ่งหมดไปแล้วครับเฉลยอ่ะลองเฉลย 1 2 3ถูกต้อง เฮ้ย เฮ้ย ก็แสดงว่ามีรสชาติเหมือนกันแล้วกันเนาะ จริงป่ะ ใช่เขาชอบทานหอยท้ายเผามาก อยู่แล้วเหรอ ใช่ค่ะ ตอนนั้นเราเคยไปทานร้านอาหารกันแล้วก็แบบมีหอยท้ายเผาเขาก็แบบชอบมาก แต่พี่ก็เชื่อว่าอุ้มชอบหมึกอะเพราะว่าเขากินคนเดียวจนหมดจานจริง ใช่ค่ะ อร่อยมาก ใช่ อ ปะ ร่อยมากๆใช่ค่ะ ไม่เคยทานหมึกกระตอยที่แบบเอามาปรุงแบบนี้มาก่อนแล้วเลยรู้สึกว่ามันเข้ากัน แล้วมันก็มีความผสานความเป็นไทยกับอิตาเลียนแบบได้ดีมาก อืม
เธอคือโลกทั้งใบที่เต็มไปด้วยคำว่ารักเธอคือโลกทั้งใบที่ทำให้ฉันได้เพียงพักหัวใจบนตักและเธอทำให้ฉันรู้จักความรักที่เต็มไปด้วยความห่วงใย น่ารักมากเลยอ่ะกับเพลงเธอคือโลกทั้งใบเนี่ยประกอบซีรีส์จะบอกว่าชอบโมเมนต์ของการที่เขาร้องอ่ะแล้วเขาเอียงหัวมาในจังหวะเดียวกันอะไม่ได้นัดหมายอ่ะ ซิงค์กันไปแล้วค่ะ ซึ่งทั้งคู่แบบได้รับเพลงประกอบละครด้วยแต่เพลงนี้เป็นเพลงของอุ้มใช่ไหมคะ เพลงของอุ้มค่ะ แบงค์ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เต็ม 10 ให้100ไปเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆแมมก็มีเพลงของตัวเองด้วย ใช่ค่ะ ชื่อเพลงว่าเธอคือลมหายใจค่ะ สักนิดนึงได้ไหมคะ หน่อย เธอคือลมหายใจจากนี้ไม่มีเธอไม่ได้ ชีวิตของฉันเริ่มต้นใหม่ จากที่ไม่เคยมีใคร เธอทำให้ฉันนั้นเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงเป็นอย่างไร น่ารักให้กี่คะแนนคะ เกิน100ไปเลยค่ะ โอ้หนักกว่าอีก ถามทั้งคู่ดีกว่าว่าความรู้สึกของแบบที่เราได้มาร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยอะครับเป็นความรู้สึกยังไงบ้าง ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าแบบรู้สึกว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในทุกๆขั้นตอนของการทำซีรีส์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบเพลงอ่ะมันอยู่ในทุกๆช่วงจังหวะของทุกๆ EP อยู่แล้ว พอได้ยินอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือสิ่งที่เราทำแบบตั้งใจทำลงไปนี่นาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบดีจังเลยที่เราได้มีโอกาสแบบร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเหมือนกัน เป็นเพลงแรกของทั้งอุ้มแล้วก็แบมด้วยค่ะ แล้วก็มันเหมือนกันที่เราได้เป็นตัวละครแล้วเราได้ถ่ายทอดความรู้สึกทั้งหมดของทั้งเรื่องของตัวละคร ความรักของเขาออกมาในเพลงมันเหมือนเป็นตัวแทนของทุกๆอย่าง เป็นธีมของเรื่องอะไรด้วย เราเลยรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเติมเต็มซีรีส์เรื่องนี้ได้ดี แต่ต้องบอกว่าทีมดูสดทุกวันศุกร์นะคะ บอกเลยว่าฟินมากกับคู่นี้ตั้งแต่ EP 1 เลยฟีดแบ็กเป็นไงบ้างคะ ฟีดแบ็ทุกคนชอบมีทั้งพาร์ทคอมเมดี้พาร์ทดราม่าที่ทำให้เขาแบบได้ดูแบบเสพแบบความเป็นชีวิตจริงอะไรเนี่ยเขาก็ชอบกันก็ดีใจค่ะ คือหลาย ๆ คนก็แบบทักมาว่าแบบเขาดูแล้วเขาน่ารักมากเลยจากคนแบบรอบ ๆ ตัวแล้วเรารู้สึกว่าเราดีใจที่มันสามารถทำให้แบบวันนั้นของเขามันแบบสดใสขึ้นมา ซีรีส์ของเราเนี่ยครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรและแต่ละคนรับบทบาทยังไงบ้าง อุ้มรับบทเป็นไออุ่นค่ะเป็นวิศวกรเนอะแล้วก็ ครับ เราสองคนเป็นคู่รักที่เพิ่งแต่งงานใหม่ เรื่องราวในเรื่องก็จะเล่าถึงชีวิตคู่ของคนที่แต่งงานใหม่ แล้วก็การปรับตัวการที่สองครอบครัวที่มารวมเป็นหนึ่งเดียวกันเขาแบบแบ่งยังไง ไม่ว่าจะพาร์ทการทำงานการใช้ชีวิต วอมรับบทเป็นพาฝันค่ะพาฝันมีอาชีพเป็น interior designer ค่ะ ก็จริงๆ เขาก็ทำงานในอินดัสทรีเดียวกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอาจจะด้วยภาพเขาที่มองต่างกัน อย่างเช่นวิศวะเนี่ยเขาก็จะมองภาพใหญ่ แต่ว่าอินเทอร์เนียก็จะอาจจะเป็นดีเทลกว่านิดนึงทำให้ ค่ะ มุมมองในด้านการทำงาน แล้วก็ในด้านของการใช้ชีวิตคู่อะมันก็อาจจะมีคอนฟ lict บ้างเล็กน้อยเลยนะคะซึ่งผมก็มองว่ามันก็เป็นปกติของคู่รักทั่วๆไป ไม่แน่ใจว่าจริง พี่ เป็น เต๋อ ปกติ ส่วนใหญ่ผมเป็นมุมมองไปด้วยกันหมดเลย มันตรงกับคาแรคเตอร์ของเราปะอยากรู้ว่า คือมันมีสิ่งที่ตรงแล้วก็มีสิ่งที่ต่างไปเลยอะไรเงี้ยค่ะในส่วนของอุ้มอะตัวไออุ่นอะความเหมือนของเขาคืออุ้มเป็นประเภทแบบชอบทำงาน ตัวไออุ่นเขาก็เป็นชอบทำงานมากๆเหมือนกันแล้วเวลาที่เขาแบบมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรแล้วเขาก็จะโฟกัสสิ่งนั้นแบบ100%อะไรเงี้ยความต่างคือในบางครั้งไออุ่นเขาก็จะคือมองภาพใหญ่ๆมากๆกว่าที่เรามองอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนของแบมก็มีมุมที่เหมือนแบบอย่างด้วยพาฝันเขาเป็นมีความดีเทลมีความแบบละเอียดเนี่ยมันก็รู้สึกว่าแบมหยิบหลายอย่างในตัวเองออกมาใช้ได้ในสิ่งที่เขาเป็นเลยอะค่ะแล้วก็แบบมุมมองความรักของพาฝันคือรู้สึกว่าอยากให้บ้านแบบเพอร์เฟกที่สุดอยากแต่งงานแล้วต้องมีลูกแล้วก็สเต็ปต่อไปคืออะไร3 4 5เขาจะมีแพลนแบบนั้นเลยอะค่ะผมก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เอ็กซ์ตรีมขนาดเขาเลยอะค่ะ เรารู้สึกว่าอยากให้พูดถึงกันและกันนะคะว่าแบบว่าพออยู่แล้วคิดว่าเขาแบบกับตัวละครอ่ะเรารู้สึกว่าเขาเป็นแบบนั้นไหม ถ้าพี่อุ้มกับไออุ่นใช่ไหมมันก็จะมีความสิ่งที่เหมือนที่บัมเห็นเลยอะคือความแบบอะไรก็ได้อะความสบายๆแบบโอเคท่านี้ ชิลๆ ท่านี้เราอยากทำอะเขาก็โอเคอย่างเงี้ยค่ะ ของแบมสิ่งที่เหมือนพาฝันเลยอะคือเขาเป็นคนที่ดีเทลคือจริงๆอะแบมมีความดีเทลหมดแล้วสมมติว่าเป็นเลือกร้านอาหารเขาก็จะใส่ใจทุกคนว่าใครกินอะไรไม่กินอะไรแบบถ้าไปเป็นแก๊ง ค่ะ แก๊งนี้จะกินอาหารแบบไหนที่ทุกคนกินได้เขาเป็นคนใส่ใจ เขาจะดีเทลของอุ้มใช่ ใช่ ปะ ใช่ใช่ ตอนนี้เขามาถึง EP 4 แล้วเรื่องราวตอนนี้มาถึงจุดไหนแล้ว EP 4คือเป็นเรื่องราวของการที่
พาฝันบอกไอ้อุ่นว่าอยากมีลูกแล้วไอ้อุ่นก็แบบไปทำการบ้านมาว่าเฮ้ยถ้าเกิดคู่เราสองคนอยากจะมีลูกต้องทำวิธีไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายพอกลับมาคุยกันว่าจริงๆแล้วก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันอาจจะทำได้ยากเนี่ยค่ะแค่อยากบอกเฉย แล้วมีแบบมือที่3อะไรเข้ามา มีไหมมีสี่ มี อะ อะไรมาเข้ามาด้วย มันยังไงอะคะ คือเราใส่ใจเขาแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนที่พูดอะไรแสดงว่าเขารู้สึกแบบนั้น จริงๆเขาไม่ได้เป็นคนแบบพูดไปเรื่อยไออุ่นเขาก็เลยแบบแคร์ในทุกๆแบบคำพูดของพาฝันแล้วทีนี้มันก็ประจวบกับที่ว่ามีแบบตัวละครใหม่ที่เข้ามาทำให้แบบชีวิตคู่ของเราแบบหลายมันมีหลายเนี่ยแหละ EP หน้าก็จะได้เห็นว่าตัวละครนี้จะมีบทบาทที่มากขึ้นแล้ว เฮ้ยแต่ว่าพอ4มันไม่มีแบบสวีทเลยอะมันดราม่าEP 5มันจะได้ดูแบบความแบบถ้ามันจะหวานนะ อะไรมีบ้างไหมให้เดี๋ยวชุ่มชื่นหัวใจอะ มีไหม สปอยเลยละกันว่ามีค่ะ เฮ้ยมันจะเด็ดกว่าเดิมปะ สวีทแน่นอน ๆเป็นอีกหนึ่งซีนที่ผมชอบนะหมายถึงว่าคิดว่าทุกคนน่าจะชอบอ่ะมันเป็นหนึ่งซีนที่ ชอบ ใน EP 5นี่ใช่ไหมฮะ EP 5ใช่ค่ะ เป็นซีนหนึ่งที่ผมตื่นเต้นแล้วก็ทำกันบ้านแล้วกันค่ะ ใช่เลิฟซีนปะ เฮ้ย ใช่ปะใช่ปะ ใช่ค่ะ เฮ้ย เป็นเลิฟซีนแต่ว่าเป็นอีกมูดหนึ่งเชื่อว่าทุกคนจะชอบแน่นอน เป็นแบบว่า GL เรื่องแรกเนาะของทั้งคู่เลยค่ะอยากรู้ว่าพอแบบโมเมนต์ที่จะต้องเข้าซีนอะไรพวกเนี้ยคือเราแบบเขินกันไหมอะด้วยความที่สนิทด้วยอะแรกๆอะเขินหรือว่าการเข้าเลิฟซีนครั้งแรกหรือตอนเวิร์กช็อปเนี่ยค่ะก็จะมีแบบเขินบ้างพอเราเข้าใจตัวละครแล้ว ก็รู้สึกเท่าที่ตัวละครรู้สึกค่ะ ซึ่งเยอะนะคะ ซึ่งเยอะอยู่นะคะ เรื่องนี้เหมือนด้วยความที่ตัวละครเขาแต่งงานกันแล้ว ความสัมพันธ์มันไม่ใช่แค่แบบจีบกันรักกันอะไรเงี้ยแต่มันแอดวานซ์กว่านั้น เราก็เลยต้องทำกันบ้านหนักแล้วตอนที่ถ่ายมันก็มีความเขินอยู่ด้วยณตอนที่แบบเราถ่ายกันจริง ๆ แล้วหลังเวิร์กช็อปอะไรไปอะเหมือนแบบตัวละครรู้สึกแค่ไหนเราก็รู้สึกเท่านั้น ซีนที่แบบรู้สึกแบบประทับใจที่สุดของแบบฟิลอย่างเนี้ย ประทับใจในซีนหรือประทับใจนอกซีนค่ะ เอาทั้งสองเลยปะ แล้ว เอาอยากรู้นอกเลยอะไรไม่รู้ไม่อยากรู้แล้ว เรื่องไหนไม่อยากรู้แล้ว ในไม่อยากรู้ ไปดูอันอื่นเอา ในไม่เป็นไรนอกอะนอกคืออะไรที่ประทับใจ ไม่เพิ่งนึกออกอันหนึ่งตลกมากก็คือเลิฟซีน EP 5นี่แหละที่ทุกคนจะได้ดูอาทิตย์หน้าคือวันนั้นเหมือนใครสักคนหนึ่งอมลูกอมหรือทาลิปอะไรสักอย่างเย็นๆน่ะแล้วพอมันมีเลิฟซีนอ่ะแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรทำไมมันรู้สึกแบบเย็นๆอะไรเงี้ยแบบกินลูกอมหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเป็นโจ๊กกันว่าแบบทำไมเราถึงรู้สึกเย็นทั้งที่เราไม่ได้อมลูกอมอะไรเงี้ย ความเย็นส่งต่อกัน แปรงฟันอ๋อ ใช่แปรงฟันเราแปรงฟันอุ้มเป็นคนแปรงฟันแบบแห้ง เขาเป็นคนแปรงฟันแห้ง แปรงฟันแห้ง คือไม่บ้วนน้ำมาหรอ ไม่บ้วนน้ ที่ประทับใจอุ้มบ้าง ำก็ถ้าเป็นแบบนอกซีนอ่ะอุ้มชอบในทุกวันที่ไปกองเราเจอเขา เฮ้ย มันดูเป็นประโยคโรแมนติกเหมือนกัน ก็คือเหมือนกับว่าในซีรีส์ของเราอ่ะมันไม่ได้มีตัวละครมากมาย ส่วนใหญ่เราจะเข้ากันทุกฉากแล้วฉากไหนที่แบบมันไม่มีเขาไม่มีเพื่อนเลยมันก็จะแบบเหงาอ่ะเหมือนแบบหันไปไม่เจอใครเลยอะไรอย่างเงี้ย การที่เราเหมือนมีคนแบบชูสเขามาตั้งแต่แรกเราลองรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่แบบได้เขามาเล่นคู่กัน รู้สึกว่าเราตัดสินใจไม่ผิด เรารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่เป็นเขาอะไรเงี้ยก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าไม่ใช่เขามันภาพมันจะออกมาแบบไหน แบบราคารู้สึกยังไง ก็รู้สึกดีว่าที่แบบว่าการทำงานกับพี่อุ้มมันสมูทมากอยู่แล้วเพราะว่าด้วยความที่พี่อุ้มเขาก็คือเป็นนักแสดงมืออาชีพคนหนึ่งการรับส่งบทต่างๆคือก็ไม่ได้ต้องกังวลเลยแบบหมายถึงว่าแบบด้วยซ้ำที่เราต้องแคชอัพให้เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยิ่งรู้สึกว่าดีมากเลยเพราะว่าหลายอย่างเราก็ได้เรียนรู้จากเขาก็ขอบคุณที่แบบว่าแฮนด์พิกเรามา สุดท้ายอยากบอกอะไรกับกันและกันไหม คือจริงๆก็อาจจะพูดบ่อยแล้วแต่ก็อยากพูดอีกว่าแบบขอบคุณพี่อุ้มที่เหมือนแบบว่าผ่านช่วงเวลาที่แย่หนักๆเจออะไรหลายอย่างมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบไม่เคยปล่อยมือกัน แล้วก็เป้าหมายที่เราตั้งไว้มันก็ยังคงเหมือนเดิมเสมอและทุกๆอย่างที่เราทำเหมือนจิ๊กซอว์เล็กๆทุกอย่างมันค่อยๆประกอบร่างนะวันนี้มันก็ทำให้แบบมันก็เหมือนแบบเป็นจิ๊กซอว์ที่ใกล้ที่จะเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้แบบว่าทำต่อไปให้มันเสร็จทุกคนจะได้เห็นว่าแบบสิ่งที่เราตั้งใจทำคืออะไรไปด้วยกัน ก็คืออยากจะขอบคุณแบบนั้นแหละที่แบบมาแบบทำสิ่งนี้ไปด้วยกันที่แบบเดินด้วยกันมาตั้งแต่ในวันที่
จริงๆ เหมือนเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ในวันที่ชีวิตแต่ละคนเจอเรื่องที่หนักมากๆตั้งแต่ยังไม่มีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้น รู้สึกโชคดีทุกครั้งที่ได้รู้ว่ามันเป็นเขาอะไรเงี้ยรู้สึกแบบขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากจะบอกว่าแบมเก่งมากเพราะในบางทีแบบเขาแบบว่าไม่ได้มีเวลาแบบมาชื่นชมตัวเองบ่อยนักก็อยากเป็นคนรีมายสิ่งนี้ให้เขา อุ๊ยน่ารัก เขาเป็นคนเก่งมาก ขอบคุณค่ะ โอ้ยมั่นใจว่าสนิทกันทั้งคู่แบบนี้นะคะ เราต้องมีเกมมาอ่ะ ซึ่งเกมเนี่ยครับเราจะมาวัดกันว่าสนิทกันขนาดนี้รู้ใจกันแค่ไหนกับเกม This or That ถามเร็วตอบเร็วมีเวลา3 วินาทีครับดูซิว่าจิตใจจะตรงกันตามตึกหนึ่งเลย โอ้ย พี่จะถามเสร็จปุ๊บให้สัญญาณเราค่อยตอบนะตอบมาพร้อมกันดูว่าใจตรงกันไหมนะครับคำถามแรกสถานที่ที่พักผ่อนเวลาเหนื่อยภูเขาหรือทะเล1 2 3 ทะเล ตรงไป1แล้ว อาหารที่ชอบที่สุด ญี่ปุ่นหรืออีสาน1 2 3 ญี่ปุ่น เฮ้ยไอเทมที่ขาดไม่ได้แว่นตาหรือหมวก1 2 3 แว่นตา เฮ้ยเฮ้ย ต่างประเทศที่ชอบที่สุด ญี่ปุ่นหรือเกาหลี1 2 3 ญี่ปุ่น เฮ้ยข้อสุดท้ายดูซิว่าจะเพอร์เฟกต์ไหมถ้าต้องเลือกระหว่างเงินกับความรัก1 2 3 เงิน โอ้โหชัดเจนดีเยี่ยมเป๊ะ เขาตรงกัน100%ได้ไงอ่ะ เฮ้ย100%เลยนะ5 ข้อเลยนะอุ้ยเก่งมากเก่งมากให้อุ้มกับแบมนะครับฝากซีรีส์กับคุณผู้ชมซะหน่อยครับ ฝากฟูลฟิลรักเติมเต็มด้วยนะคะ EP 5 แล้วนะคะ ก็เข้มข้นสุดๆเลยนะคะ ทุกวันศุกร์ทางช่อง 3 นะคะ เวลา20:30ค่ะ ได้ค่ะ ก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่3 plus นะคะ แล้วก็ Netflix นะคะ ตอนนี้เหลืออีก 4 EP เท่านั้นนะคะ ก็มาติดตามกันว่าความรักของไออุ่นและพาฝันเนี่ย มันจะราบรื่นไปได้อีกสักกี่ EP กัน โอ้ยรับลื่นนี่ก็เห็นบอกว่ามีซีนอยู่ ใช่ แต่เดี๋ยวมาดูก่อนที่จะราบรื่นเขาเจออะไรกันมา บอกเลยว่ามีเรื่องราวอีกมากมายให้ทุกคนได้ติดตามในทุก EP ค่ะ แล้วเราก็จะมีเซอร์ไพรส์ เฮ้ย เล็กๆ ไม่รู้เล็กไหมให้ทุกคนด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณกับแบมมากๆนะคะทำให้เราฟูลฟิลจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะครับไว้มีโอกาสหน้ามาที่เที่ยวป่ากับเราอีกนะครับ ได้ยินดีค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับ พบกันใหม่วันเสาร์หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ